การวิจัยเชิงสำรวจเมื่อผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วการนำมาวิเคราะห์ข้อมูลมีข้อควรระวังในการวิเคราะห์ข้อมูลดังนี้คือ 1. กลุ่มตัวอย่างที่ได้ศึกษาจริงนั้นมีลักษณะรายละเอียดต่างๆเหมือนกับกลุ่มตัวอย่างที่ได้มุ่งหวังไว้หรือไม่ถ้าผู้วิจัยได้ใช้ตัวอย่างแบบการสุ่มตัวอย่างทางสถิติจะต้องมีการประเมินว่ากลุ่มตัวอย่างที่ได้มามีความเป็นตัวแทนได้มากน้อยแค่ไหนโดยเปรียบเทียบกับแบบแผนตอนต้นที่ได้วางไว้และกับลักษณะของประชากร 2. อัตราการปฏิเสธหมายถึงอัตราการไม่ได้รับข้อมูลกลับคืนในตัวอย่างที่ถูกเลือกและส่งแบบสอบถามไปให้จะต้องนำมาคำนวณด้วยเพราะถือเป็นประเด็นสำคัญของการวิจัยเชิงสำรวจที่จะต้องมีการตรวจสอบว่าเกิดจากอคติของกลุ่มตัวอย่างหรือไม่ 3. ข้อมูลเพียงพอต่อการตอบคำถามการวิจัยหรือการทดสอบสมมติฐานผู้วิจัยจะต้องสร้างรูปแบบการวิเคราะห์หลายตัวแปรขึ้นมาเพื่อดูลักษณะความแปรผันร่วมระหว่างตัวแปรจัดลำดับก่อนหลังของความสัมพันธ์ของตัวแปรและเมื่อกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลสิ้นสุดลงนักวิจัยจะต้องกลับไปพิจารณาดูว่าข้อมูลที่ได้เหล่านั้นเพียงพอหรือไม่ที่จะใช้ทดสอบสมมติฐานที่ตั้งไว้และผลที่ได้ออกมาจะสนับสนุนหรือคัดค้านสมมติฐานอย่างไรบ้างงานวิจัยเชิงสำรวจมีตัวอย่างที่น่าสนใจคืองานวิจัยในเรื่องของประสบการณ์ถูกทารุณกรรมและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพในเยาวชนซึ่งงานวิจัยชนิดนี้เป็นลักษณะของการวิจัยเชิงสำรวจโดยมีวัตถุประสงค์การวิจัยมีอยู่3ประการคือข้อ 1. เพื่อศึกษาความชุกและลักษณะของประสบการณ์ผู้ถูกทารุณกรรมในวัยเด็กข้อ 2. ทดสอบสมมติฐานว่าเยาวชนที่มีประวัติพบเห็นหรือเผชิญกับความรุนแรงมีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตหรือพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพมากกว่าเยาวชนที่ไม่มีประสบการณ์ดังกล่าว 3. ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประสบการณ์ถูกทารุณกรรมในวัยเด็กปัจจัยเสี่ยงด้านครอบครัวและสังคมและพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพในปัจจุบันของเยาวชนซึ่งประชากรในการวิจัยครั้งนี้คือเด็กอายุ 16-25 ปีในเขตเทศบาลแห่งหนึ่งจำนวน 448 คนแล้วแบ่งกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษาออกเป็นกลุ่มย่อยระหว่างกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงกับกลุ่มที่ไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงแล้วค้นหาลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันระหว่าง2กลุ่มเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลประกอบด้วยแบบวัดประสบการณ์ความรุนแรงทางกายและทางเพศแบบคัดกรองการดื่มสุราและการใช้สารเสพติดในรอบปีที่ผ่านมาแบบคัดกรองพฤติกรรมการสูบบุหรี่ผู้วิจัยใช้การวิเคราะห์แบบหลายตัวแปรโดยใช้ Linear Regression ผลการศึกษาพบว่าความชุกของประสบการณ์ถูกทารุณกรรมในวัยเด็กในการศึกษาครั้งนี้พบได้ประมาณ30%โดยพบว่าเป็นการถูกทำร้ายร่างกายมากที่สุดรองลงมาคือการถูกล่วงละเมิดทางเพศซึ่งมีความชุกราว15%ผู้ที่รายงานถึงประวัติความรุนแรงในอดีตมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพที่มากขึ้นโดยผู้ที่รายงานชนิดของความรุนแรงหลายชนิดมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ที่รายงานถึงความรุนแรงเพียงประเภทใดประเภทหนึ่งผลการวิเคราะห์ตัวแปรแบบพหูถดถอยพบว่าปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพคืออายุที่มากขึ้นเพศชายการมีประสบการณ์เกี่ยวกับความรุนแรงหลายประเภทผู้ปกครองมีการศึกษาน้อยมีเพื่อนที่ชักชวนไปทำกิจกรรมที่เสี่ยงและไม่มีญาติพี่น้องที่สนิทสนมหรือใกล้ชิดเลยจากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าการวิจัยเชิงสำรวจเหมือนดูเป็นเรื่องง่ายๆแต่แท้จริงแล้ว
การวิจัยเชิงสำรวจก็สามารถออกแบบการวิจัยเพื่อวิเคราะห์ตัวแปรที่ให้ผลการศึกษาที่มีความลุ่มลึกได้ในหลายแง่หลายมุมจึงสรุปได้ว่าการวิจัยเชิงสำรวจจัดอยู่ในกลุ่มการวิจัยเชิงปริมาณที่มุ่งรวบรวมข้อมูลเพื่อทดสอบสมมติฐานหรือตอบคำถามการวิจัยเป็นการรวบรวมข้อมูลหรือศึกษาความคิดเห็นของกลุ่มคนในประเด็นปัญหาบางประการที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ตามธรรมชาติหรือปรากฏการณ์ที่มีอยู่แล้วการวิจัยเชิงสำรวจมีความจำเป็นที่จะต้องรวบรวมข้อมูลที่มีคุณภาพมีปริมาณเพียงพอจากประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรที่ต้องการศึกษาขึ้นมาจำนวนหนึ่งโดยใช้เทคนิคการสุ่มตัวอย่างเพื่อทำการศึกษาแล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์เปรียบเทียบตามคำถามการวิจัยที่ผู้วิจัยสนใจศึกษาโดยทั่วไปการวิจัยเชิงสำรวจนิยมใช้การเก็บรวบรวมข้อมูลเช่นใช้แบบสอบถามและการสัมภาษณ์การใช้แบบสอบถามจะมีข้อดีตรงที่ค่าลงทุนน้อยกว่าการสัมภาษณ์แต่มักจะได้แบบสอบถามกลับคืนมาจำนวนน้อยรวมทั้งข้อมูลที่ได้อาจจะไม่ลุ่มลึกเท่าการใช้วิธีการสัมภาษณ์ซึ่งผู้วิจัยต้องพิจารณาเลือกเทคนิควิธีในการเก็บรวบรวมข้อมูลให้เหมาะสม